สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพวกคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติกแกลลอนน้ำดื่ม6 ลิตรนะครับจะใช้ส่วนตัวคอเนี้ยมาทำงานกันครับเป็นของใช้ภายในครัวเรือนครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนน้ำดื่มแกลลอน6 ลิตรครับผมสวัสดีทุกท่านกับวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนบรรจุน้ำดื่มเป็นแกลลอนพลาสติกนะครับขนาด6 ลิตรครับทีนี้จะใช้ส่วนของคอแกลลอนกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน6 ลิตรครับผม